น้าดูหมายนี้นะครับหมายนี้เป็นหมายนาน้ำท่วมผมเห็นมีปลาขึ้นจิบแนวพงหญ้าก็เลยตีเช็คและสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นสรุปมีปลาช่อนนอนอยู่จริงแต่น่าเสียดายกล้องตัดเลยไม่ได้เห็นจังหวะกัดนี่แหละครับถ้าเราอ่านหมายมันก็จะได้เป็นแต้มแบบนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันอย่างสุภาพได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเจอกันใหม่หมายหน้าสำหรับหมายนี้ขอให้มันๆครับ